ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะทำการไปส่งเรือนะครับเรืออลูมิเนียมรีโวเทคนะครับขนาด370นะครับลูกอันนี้ลูกค้าสั่งให้ทำปูพื้นเป็นพื้นแบดนะครับเป็นพื้นปูพรมนะครับตัวขนาด370นะครับนี่ครับลูกก็จะปูพรมนะครับที่ด้านหน้านะครับตำแหน่งนี้เดี๋ยวลูกค้าจะติดตั้งมอเตอร์ไกด์นะครับไอตัวชิ้นหน้านี้จะเป็นเหล็กจะเป็นอลูมิเนียมขนาด3มิลนะครับฟังเสียงดูครับแน่นๆนะครับฟังเสียงดูแน่นๆจะเป็นขนาด3มิลใส่มอเตอร์ไกด์รับรองว่าไม่มีอาการของตัวพื้นอลูมิเนียมตรงชิ้นนี้มันจะโยกบิดหรืออะไรเลยครับมันจะอยู่นิ่งๆของมันเลย3มิลนะครับติดมอเตอร์ไกด์สบายครับด้านนี้ก็จะทำเป็นช่องอยู่ด้านหน้าอยู่ช่องหนึ่งนะครับช่องตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวล็อกของตัวเขาเรียกอะไรเป็นมือเปิดของเรือเลยนะครับโดยตรงนะครับก็คือจะเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับงัดขึ้นปุ๊บแล้วก็จะเป็นช่องอยู่ด้านล่างนะครับเอาไว้เก็บของเก็บสัมภาระเก็บเสื้อชูชีพได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้ช่องหนึ่งแล้วก็เป็นที่นั่งอับเฉานะครับปูพรมนะครับก็จะมีช่องอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับช่องตรงนี้ก็เปิดได้ทำหูเอาไว้ให้นะครับหูเอาไว้ให้ดึงนะครับดึงเพื่อเปิดมาด้านล่างนะครับก็เก็บของเก็บอุปกรณ์ตกปลาเก็บไม้พายเสื้อชูชีพได้นะครับด้านล่างก็มีสองช่องเปิดได้นะครับแล้วก็เป็นแผ่นตรงกลางตรงด้านหลังนี้ก็เปิดได้นะครับมีหูทำหูไว้ให้เหมือนกันก็เปิดได้นะครับแต่ตัวนี้ขนาด370นะครับก็ตัวนี้ลูกค้าจะใช้งานในลักษณะของตีเหยื่อปลอมด้วยนะครับแล้วก็ออกทะเลชายฝั่งเป็นบางครั้งนะครับออกทะเลชายฝั่งก็จะไปแคสนะครับพวกสีขนตกปลาหมึกนะครับออกทะเลได้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหางของรุ่นหาง21นิ้วนะครับใส่เครื่องหางยาวได้นะครับตัวนี้เป็นหางของ21นิ้วด้านหลังชิ้นด้านหลังนี้ก็เป็นอลูมิเนียมขนาด3มิลเหมือนกันนะครับแข็งแรงครับเกาะเครื่องได้ถึง30แรงนะครับก็จะมีการเขาเรียกอะไรเสริมความแข็งแรงตรงทำสั้นด้านซ้ายให้นะครับจะมีค้ำตรงนี้แล้วก็มีชิ้นยาวนะครับชิ้นยาวจากซ้ายไปขวาเลยนะครับแล้วก็มีชิ้นตรงกลางอีกนะครับไอ้ตรงแผ่นด้านสี่เหลี่ยมด้านล่างนั้นเอาไว้ติดปั๊มน้ำนะครับคือเราไม่ต้องเจาะที่ตัวเรือเราเจาะยึดปั๊มน้ำกับที่แผ่นนี้เลยนะครับไม่ต้องเจาะตัวเรือก็จะมีกระบอกปากคันเบ็ดอย่างนี้ให้นะครับอันนี้ขนาด3.70 เมตรนะครับดูแนวเชื่อมนะครับแนวเชื่อมสวยๆอย่างนี้แล้วไปเก็บปลาสวยอย่างนี้เลยนะครับดูรอบด้านครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งเรือลูกค้านะครับที่บางปูนะครับลูกค้ารออยู่นะครับขนาด3.70 เมตรฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมแล้วผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อกับ Facebook ที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับเพื่อให้ลูกค้าติดต่อนะครับติดต่อจะสั่งซื้อหรือปรึกษาขอคำปรึกษาได้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้ครับโอเคขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันนะครับครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากติดตามผลงานผมนะครับได้ที่ Facebook รถพ่วง GT Terror นะครับ